ราะฉะนั้นเวลาเราลงมีดกรีดเนี่ยเราจะมาถึงชั้นสมาร์ททุกรายอันนี้แหละที่เราเรียกว่าสมาร์ทไม่มีหมอคนไหนไม่เย็บสมาร์ทหรอกครับเย็บทุกคนแต่ว่าเทคนิคการเย็บนั่นแหละคือหัวใจมันต้องเย็บเป็นชั้นของธีรพรเย็บไว้ทั้ง 3-4 ชั้นนะครับตั้งแต่ชั้นสมาร์ทชั้นเดอร์มิสแล้วก็สับคิวแล้วก็ชั้นนอกก็คือเย็บผิวหนังสำคัญอยู่ที่การล็อกก็ล็อกทุกชั้นเลยนะแต่ความลับอันนี้เราบอกใครไม่ได้อธิบายเรื่องราวของกายวิภาคหรือ anatomy ของใบหน้าของมนุษย์นะครับสำหรับในการดึงหน้าสิ่งที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นอันนี้ก็คือหนังหัวนะครับหนังหัวเราเรียกว่าสกาฟร้อยต่อหนังหัวตรงนี้ก็จะเป็นสกินเป็นผิวหน้าของคนเวลาเราเอามีดกรีดเข้าไปเนี่ยกรีดไปปั๊บเนี่ยพอแบะไปปุ๊บสิ่งที่เห็นก็คือขอบหนังนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอีพิเดอร์มิสและเดอร์มิสแล้วใต้เดอร์มิสก็จะเป็นสีเหลืองๆเนี่ยนะครับก็คือไขมันใต้ไขมันก็คือเนื้อเยื่อซึ่งเนื้อเยื่ออันนี้เราเรียกว่าเป็น SMAS เรียกว่าสมาร์ทเพราะฉะนั้นในการทำผ่าตัดดึงหน้าทุกรายเนี่ยมันก็จะต้องเข้าถึงชั้นสมาร์ททุกรายถ้าเข้าไม่ถึงมันแยกไม่ออกเพราะมันถูกบังคับให้แยกแล้วเวลาเราดึงหน้าออกมาเนี่ยก็ต้องมายึดอยู่กับสมาร์ทเพราะฉะนั้นสำหรับแพทย์ที่ได้อนุสาขาบอร์ดเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญทางศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าซึ่งรับรองโดยแพทยสภาจะต้องเรียนเรื่องพวกนี้หมดเพราะนั้นเรื่องราวทั้งหลายของการดึงหน้าจึงต้องพบกับชั้นไขมันชั้นเดอร์มิสชั้นอีพิเดอร์มิสและผังผืดเนี่ยหรือว่าเนื้อเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อซึ่งเรียกว่าสมาร์ทเราสามารถจะอธิบายโดยใช้หุ่นจำลองนะครับก็คือสิ่งนี้นะเป็นชั้นที่เรียกว่าอีพิเดอร์มิสนะครับอีพิเดอร์มิสก็หมายความว่าอันนี้เราแยกให้เห็นนะมันจะมีหนังกำพร้านะครับอันนี้เขาเรียกว่าหนังอันนี้เราเรียกว่าเนื้อเรียกว่าเดอร์มิสหนังเรียกว่าอีพิเดอร์มิสเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีอยู่ในชั้นเดอร์มิสเนี่ยหรือชั้นเนื้อเนี่ยจะประกอบไปด้วยต่อมไขมันอันนี้ขนนะครับนี่รากขนอันนี้ก็มีเส้นหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำสิ่งที่เห็นที่เห็นต่อไปก็คือเหลืองๆเนี่ยนะครับก็คือชั้นไขมันซึ่งเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วในภาพนี้นะครับว่าเนี่ยคือชั้นไขมันส่วนขยายออกมาให้เห็นหนังคนนะก็ใต้หนังก็จะมีกล้ามเนื้ออยู่กล้ามเนื้อก็จะมีเยื่อนะมีเยื่อเป็นเยื่อที่เขาเรียกว่าสมาร์ทที่พูดกันเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเวลาเราลงมีดกรีดเนี่ยเราจะมาถึงชั้นสมาร์ททุกรายมันต้องมาเจอสมาร์ทไม่งั้นมันแยกไม่ออกเพราะมันจะต้องแยกเป็นชั้นๆอันนี้คือกล้ามเนื้ออันนี้คือสมาร์ทนะครับและอันนี้คือไขมันอันนี้เนื้อเดอร์มิสและอันนี้อีพิเดอร์มิสอนาโตมีต่างๆเหล่านี้เราดึงหนังเนี่ยเวลาเราผ่าแล้วเราดึงหนังเนี่ยเราต้องดึงตั้งแต่ข้างบนไปจนถึงติดกล้ามเนื้อก็คือติดสมาร์ทเมื่อเราดึงแล้วเราจะต้องเย็บมันล็อกไว้กับสมาร์ทด้วยหรือบางทีเราก็ต้องดึงสมาร์ทให้ตึงด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ anatomy ของสมาร์ทนะครับคือตรงนี้ที่ทุกคนอยากรู้อยากเห็นเราก็เลยใช้ของจริงมาให้ดูอันนี้ก็คือของจริงนะเป็นเนื้อจริงๆเป็นหนังจริงๆอันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นนะมันจะเป็นชั้นๆนะอันนี้คือในสุดนะครับในสุดเลยก็จะเป็นชั้นกล้ามเนื้อนอกสุดเลยก็จะเรียกว่าเป็นหนังกำพร้านี่นะครับหนังหมูนะนี่เป็นหนังหมูนะใต้หนังกำพร้าก็คือชั้นเนื้อนะนี่เนื้อนี่หนังใต้ลงมาเนี่ยก็จะเป็นชั้นไขมันเนี่ยนะเป็นไขมันเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นของจริงว่าอันนี้คือกล้ามเนื้ออันนี้ชั้นไขมันเราผ่าตัดเนี่ยเราก็จะต้องกรีดนะกรีดมันลงไปกรีดไปเรื่อยๆนะกรีดไปเรื่อยๆก็จะต้องกรีดมาจนถึงชั้นติดกับกล้ามเนื้อก็คือชั้นสมาร์ทเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะกรีดไปนะพอกรีดปั๊บมันก็จะแหวกออกนะครับเราก็จะพบว่าสิ่งที่เห็นก็คือชั้นกล้ามเนื้อจะมีเยื่อติดอยู่ก็จะเป็นเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อซึ่งมันจะต้องแยกออกเนาะเนี่ยเป็นแผ่นเนี่ยเป็นแผ่นบางๆตรงนี้ขาวๆเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อ
เนี่ยฉีกออกมาให้ดู แยกชั้นมาให้ดูก็จะเป็นชั้นที่หุ้มกล้ามเนื้อเนี่ยก็คืออันนี้นะมันติดกันเลยติดกับชั้นไขมันเพราะฉะนั้นอันนี้แหละที่เราเรียกว่าสมาร์ทนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งชั้นกล้ามเนื้อชั้นสมาร์ทชั้นไขมันและชั้นเดอร์มิสและชั้นอีพิเดอร์มิสนะเวลาเราจะเย็บสมาร์ทมาชนกันนะเราก็เรียกว่าสมาร์ทไพเคชันหรือเราจะตัดสมาร์ทออกนะตัดสมาร์ทออกก็ได้เนี่ยตัดสมาร์ทออกแล้วก็เย็บเอาสมาร์ทมาชนกันก็เรียกว่าสมาร์ทเซกโตมีเนี่ยนั่นมันก็เป็นการดึงนะแต่เป็นดึงถึงชั้นสมาร์ทไม่มีหมอคนไหนไม่เย็บสมาร์ทหรอกครับเย็บทุกคนแต่ว่าเทคนิคการเย็บนั่นแหละคือหัวใจของธีรพรเราจะมีวิธีเย็บซึ่งจะไม่เหมือนใครเราเรียกว่าเป็น multiple adjustable loop locking ก็คือเย็บแบบเย็บล็อกเย็บแล้วล็อกตายเลยสมมติว่าเราเย็บไปแล้วเนี่ยมันจะฝังติดยึดติดตลอดชีวิตทนนานเลยเราจะเย็บเป็นชั้นๆสมมติเราผ่าตัดเสร็จเนี่ยเราจะเอามาเย็บกันเข้ามาใหม่เราก็ต้องตัดหนังออกนะครับสมมติว่านี้ตัดแล้วนะเรามาเย็บติดกันใหม่มันต้องเย็บเป็นชั้นของธีรพรเย็บไว้ทั้ง 3-4 ชั้นนะครับตั้งแต่ชั้นสมาร์ทชั้นเดอร์มิสแล้วก็สับคิวแล้วก็ชั้นนอกก็คือเย็บผิวหนังทุกคนบททำความเข้าใจนะครับว่าเรื่องของการดึงหน้าสำคัญอยู่ที่การล็อกก็ล็อกทุกชั้นเลยนะเย็บก็เย็บใต้ผิวหนังก็เย็บล็อกสมาร์ทก็เย็บล็อกแต่ความลับอันนี้เราบอกใครไม่ได้เพราะฉะนั้นชั้นกล้ามเนื้อชั้นสมาร์ทก็เป็นที่เข้าใจของทุกคนนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับ